กราบกราบกราบวันนี้วันที่16มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่47แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพเจ้านางกัญญารัตน์บัวศรีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆไว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่1บทกล่าวพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธอะคะวาพุทธังภะคะวันตังวิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิบทที่2บทบูชาพระปฏิวินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังวรณิพุตโตกุณิหิตานัมมานุทันนิวรมิหิจติสติยาวชีวังหังพุทธังมัสสังฆังสรณังคัตโตปุชมิรัตนัยยังธัมมังวิรามิโสทินาวิสัมปสชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคาชันตุเทวตาสัตมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจารูเปกิริสิกรัตเตจันตริเควิมานีดีเปรัตเทจักขาเมตรุวนาคาเนเขวัตุมหิตเขเตอุมมาจยันตุเทวาจารธราวิสเมขันธวนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสารโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรยัมมทันตาธรรมสวนาการโรยัมมทันตาธรรมสวนาการโรยัมมทันตาปฏิเสธบทสวดปุพพะภาคานามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังกัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเสนะโสติเมหุรุสัพพทานาทิเมสรณังกัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเสนะโสติเมหุรุสัพพทานาทิเมสรณังกัญญังสังฆโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเสนะโสติเมหุรุสัพพทาบทที่7บทสวดติระตนะปมาณคาถาพุทธังนะเมระระภูระสเรระจิตังนะมังนะเมหัตถภูตวิสุทธิสรังนะเมระระภูตวิสุทธิสิทธิเอตังนะเมจุรัตนังรัตนัยวหังสัมมาสัมพุทธริตาวาทุวิเศษภูตังอัญญยยุตคูนาโยภวะสัพพะตังอาสุเมยะธรรมหิปิวิจัตเถวยะถาติทันเตเอกเมนะตัสสิสเรสามาสัมภเวนะโลเกกทัจจิจาจิเรนะจาปาตุภูตังหามิรัญญาณวิสยังอาตุตุสัทธังวิญโยหิปันทิชานัยหิวิชยรูปังโลกามิเจหิจิกจุปะระปะนิยังเกสันติสุติวิดิทังกุณกายตายานามิหิยิวะชนะตายาวิสุทธัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปัสสะทานังบุญญาธิกานามาสมุตตมุปุณณภูมังทุกขปโมจานะโมกัสสะนังกัสสะนังปูชาระหิสุปรมังวิปุชนะยังนิวานาสัจจิกิริยาวันนิสยทังธรรมากิเลสมาโรโสธานาสิทธิยาจาสาธุหิอารากุสเรหุปเสปนิยังอานิหิจาปิสรนังอมนิโยทัสสมาอิตังติวรตานังหานังขัตตมหะอาทิทิวังหานาเนสุนามัสสามานาบุชิมัจจาปิสัสสตังสุปัสสันติติตาตถานุปัจจาริยาสารตาจปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสสะทาภิสุปฏิโหนตุโยเจทธรรมาวินัยยัมหิปมานะภูโตโรกุตระภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปะเนสยายายาอายัมปิโหนตุวัฏุจเยปริจิตโตสุปัสสะทะการโรบทที่8บทสวดนามกรสิทธิคาถาโยจะโหมาโมหะธรรมาราปะสะโทสามะพุทโธสุขโตวิมุตตมรสสะปัสสะเวนะโมจยันโตปะเปสิกิมังยันตังวินัยยังพุทธังวิรตังเสสะนะมามิโลกัสสะนาทันจาวินายกันจาสันติชะสัตติยสิทธิหันตุสัมพันตรายาจะเวนะสมินโตธัมโมชโยวิยตัสสะสาธุสเสสิโรกัสสะหิสุติมาคันยนิโกธรรมะรัสสะทารีสัตตะโวโหสันติโกโรสุจินโน
Amang Burantan Yasana Mami Mohabarang Ubasata Sahana Yasatiya Sidi Honto Raman Raja Chabina Saminto Satamasena Sukatana Yokorokasa Abu Bagilin Sejeta Santoso yang Nandini Yosakocha Sawakata Samang Visitangoro Tisangkang Burantan Serasana Mami Warana Butang Samasira Titing Nadia Satya Siti Honto Samantara Raja Chabina Saminto mereka bersuara namo kara atap kata namo Arahanto sama Sambuddha Sammahisino namo Sammahamasa Sabakata Seva Denita namo Mahasanghasapi Visuddha Sira Titino namo Mataya Rasa Saratana Yasatukang namo Makatita Sasabatu Yasapi namo Gorapa Pavena Vikanta Supatawa namo Goranu Pavena Supati Hundu Sapata namo Gorasate Shena Viti Mahiti Hum Ite Jawa Vadisi Boswa Mahasamai Soul Eva me sutang ikang samayang bhagwa Sake suviharati kapiro susaming Mahamane mahatapi kusang kena sating matamate hibi kusate hisapi hiwa Alahante hitasa hitaro katato hitawata yepuyena sani patita hante pagpantang Asana yapi kusang kata soto sasuna soto wasa kaje tanang yabanang itaw sa yanyang bhagwa Sake suviharati kapiro susaming Mahamane mahatapi kusang kena sating matamate hibi kusate hisapi hiwa Arahante hitasa hitaro katato hitawata yepuyena sani patita hante pagpantang Asana yapi kusang ayano namayami na bhagwa Yeno kusang mayama kusang kumitawa Bhagavato Santika Pajaka Hara Padaya Mati Atavata Tavata Sayatamina Mabhurava Bodhiso Samishi Tangwa Paha Pasaraya Pasaraya Tangwa Hasamishi Yami Vasudavasa Chonarahita Bhagavato Purato Patura Hangso Dugota Simata Bhagavantang Vivateta Bhagamantang Sangsuriga Mantang Hitako Eka Devata Bhagavato Santika Maharang Masi Mahatama Yopapana Samishi Bhagaya Samakata Ahatama Imang Kama Samayang Hakita Yeva Prashik Sangande Arko Paracha Vasa Bhagavato Sanike Maharang Phasi Tadarapi Kabo Samatang Chutita Antano Chukamakangso Sarati Vanita Nike Hitava Intani Yarakan Banditati Arko Paracha Vasa Bhagavato Sanike Maharang Phasi Hitava Kirang Hitava Parika Intakirong Hatamani Shate Charanti Sutami Raja Kumata Susanda Susun Ate Arko Paracha Vasa Bhagavato Sanike Maharang Phasi Yagi Pusang Sanang Kata Sena Tikami Santi Baja Buming Bahaya Mel Sangkyang Chamaka Yang Puri Santiti Ada kabuat piku mante si ibu nabi kawe rasa suruh kata susu sebesar seni pasti tahun itu takutang rasanya piku sangat saya bisa piku be itu kami sama tangan hantu sama teman ta saya sampai piku bantana itu pertama ibu saya tahu seni pasti tahun saya tapi memang itu lagi ya bisa piku be Bibi santi ada teman tangan hantu sama teman ta tapi piku bantana itu pertama ibu saya tahu seni pasti tahu bibi santi saya tapi memang itu lagi ya jiki semi piku be dewa yang mami kita jiki semi piku be dewa yang mami tadi semi piku be dewa yang Langsung nasa tukang mana siguro sa pases sami ti mamanteri ti bikupo atau benda susung baca ta boca siroga mano ka sami ya tamma mata ta sita ya sita kedika parang bahida ta sama hita puto saya apa sarina rumah sami namano wala ta mana sa sabi pa sunti na malabi lapo yo masa ta ya ta wa wani ka pero bata beta tom di sa Apa kesa no ni te siapa kajabi na sami sana ka pikupo ita ta pa makarun to wa po ta sa na ta sa paturang ina na unusan ta sa na bigas ta man sa kung saan hanga ta sa tarin sa kaingesa na ta na unusan na nasong Abigyan na naman akong isa sa babwa kung na sa pangapina niya baba kita mana sa kumano to man tiyo sa ta sa wakesa na natin sa bakayapi handa Bibi siya na tapi ka boyo buhang kita yi sa mi kira hingi nubu baso ta ta sa baja ka pa makapira pa ta ba iti man to Manaman to sa sino man nafi ka mo iyon na tumating ba nang sa sahay mabatay ka na natawa nino iti man to manaman to sa sino man nafi ka mo Iko na sa mating manasa ta kira di sa saya kana natawa nino iti man to wana to sa sino Ora manabi kamong piko na sa mating wana iti so sa saya kana natawa nino iti man to wana man to sa sino wana manabi kamong piko na sa mating wana may sabi sa saya kana natawa nino iti man to ano man to sa sino wana manabi kamong piko na sa mating wana kumuro sa kay ko sa nibesan ng Pena sa sasanga hanang baliyo pa sa tigo miro sa kay ko sa pagkasamit mo ng bali madasi sa sa ko pa sa ti Kadang-kadang tiba-tiba mahalan siya sa sito ko tapi sa po ano na mamabara di man to siya di man tawa naman to sa sino man naman nabi ka mong ikaw nang sa miting wala sa kinasa si sang sabi doon ho tapos sa ti kumana na tiba-tiba mahalan siya sa sito po tapi sa po ano na mamabara di man to siya di man tawa naman to sa sino naman nabi ka mong pino sa miting wala di man sa sino sabi doon pa ko
Rasa sa tinakana nga tiba mahala sila sa siso tapi sa sapo wala naman mabara hindi man sa sila daw naman to sa sino para manabi ka mong piwana sa mga wala wala sa sisang sa kubro tapos sa te nakana nga tiba mahala sila sa siso tapi sa sapo wala naman mabara hindi man to ano man to sa sino wala manabi ka mo hey kana sa mga wala to sa siso sa ko takin na bulu ko pa siguro ko pero to na isang Itarote mahala sa samanta totoro sa mana sa subani ka pada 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 sama ya bila sa ko wala sa sama ya kendo kendo itu ta bila sa hata na ko sa ito sa kinaman tuni man tucha na to ba mi yata te ba tutu ta matori tita tena ta kana mana sa sa ko ako ba sa ko te mo tem palu suri ya ba sa sa hindi ni sila sa ko sa para supi para mana pi ka mong pi ko na sa bali ang ako na sa wala ka bisura sa hata sa ka kamar ta dara ko ba ya ka sa biya man ta dara hata ako na kaya sa sino ewan na mahal ako sa pagkasamitin ng yan nakala sa hasaran ti di bali sa pakibiso sa ko sa tewa na sa patadita tuban na di sa mga mga kala sa namasi suban na to mama kasi kuto sana hiba sa hiba sa ninda na kasuban na sana na magang subutang kita ba sila din na sa matang sila sita Agaro ba sa basete di man to sa sino talagang sama habis sama sa mesa sa beba di di tabahan na mo di sa ha sa tansa ba di ng sabi ko na makasanay nito pa rin sa ina ang lukutan mo ba kamong medyo hanim sa tante ko na sa batingan ang apo sa siwa pa sa bisa sa siwa sa sa kamong aron na maro na siwa sa matiya sa hamit ako na kajiga ko sa sa sino sa sa tera sa sa pinano ta manino ti man to si timan to na to sa sino man manabi mo ko na sa batingan na wento sa siwa sa halita ang sa mata to biya mata to pa ito sa mata na makubura kita sa ba nito sa baso na makubura kita ako tanay pero kita ba ako naman wa hakawaso na waso to sako baka pulin sa to sa sete sa tagaya sa pinana na wani no jimin to ano man to isa sino naman na kamo pigo na sa mga na ako sa bo sa sa lamay kisa wala sa sa umabu pa ni masino wala na sa naman sa aso sa niya ga jure jira ko sa mga sino sete sa tagaya sa pinana to kanino jimin to ano man to isa sino naman na kamo pigo na sa mga na sa mana ano sa manu sa makita pero sika ako mano mo sika ako yoro si waye joro hijo sino pero kama habara ako to waye sa sino sa sete sa tagaya sa pinana na manino man to chite man to wana man to sino man manabi ka mong pigo na sa mga na sa rumah ano na ako ka na sa sa jaga ba ko ka ako to ba sa kana sa tama na hara ka siya may sa kanya sa sino na yung kami sino yung si sa babesati kasi sa kaya sa pinana sa manino si man to chite man to wana man to sa sino man manabi ka mong pigo na sa mga manang Imiya to sila yung makasakaya sa sino ng pita kalamasita. So, ni naman sa asawa. Ni mala din ako waro ko pala limita. Kasi dahil sa sakaya sa pinanatawa ni Noche man to si Diman naman to sino. Para manabi ka mong piyo na sa matiwanan. Kasi ba niya kaya sa pinanatawa ni Noche man kinay at yung ganyan niya sa bubus sa di makirang. Wakati naman ang sabang sa mga orang kang sa mga atitang. Subama pa naman to sa buta di mo to sa ha. Anong kumulo sa sabang sa matiwanan. Sa tumamalo ka ng mahaba man pili dati ba pano sa timan sa makajiyo sa siso sa sa ra ko mche ka ba sa batino sa mata to akaro ito bari to sa pepe sa kamake para sa nabi kami panhasa kan sa mantiyang kita kan sa bana taro kinapata maduwo sa mata to bari tama mo mji ko din na data sa mga sino kan hasin ng apetsa ji na ta naman hasa sa rang naman pero wang sa pa po sa kumikon na nito sa video ko sa sopa sa sabat isang kuto sa yang wase sa pangabi niya ba ko kita ba na siya kumatoto mo sa sa ba kesa na yata mala sinabi ka nato isa na sabi ko kesa ta ba makalungsot to ba pura sa nang mitara ke hipa ka mura sa mo isi yung sabi bi sang ka mapi yati ta sa yung mo tayo sa habo te hisa ba ka te sa na su ta te participate ba sa mga rasutang kasi ba na sa para nang panita na sa sewa na bo siya niya nang ita mga kaluta mga patilupa kesa waso ta Kupe ka Japan yuta at sama panisicha ita mang kalmutamang Bahusan sa sipensa medyo sa susugito supadita dari awaja ita mang kalmutamang matabitu upasanang punta Tara sa sanga na kura sa kamanta ita mang kalmutamang hanan sa tama cariya ya Yata kanan sa sanga na wasya ni kamani ita mang kalmutamang ratiba tama sa panan sa sanya mo Aba matocha tameso ita mang kalmutamang karaboja ni matocha santo tika tanjuta Hari na tama sa banang ita mang kalmutamang Adiyaso sata mana jata sanang kalina thama sa kasha ida mangkabuto mang tapo japa mariya cha ariya sa jara sanang ipana sa chigiriya ta ida mangkabuto mang pusa sa roka ami chitang
อาสนกรรมติโสกเวจังเคมังอิตมังคุตมังเอตาอิสานิกาตวานาสัมพันธ์มารวราชีสัมพันธ์โสจิงกชันติเตสังมังคลมุตตมันเตปริสิบสังมุสรัตนาปรินยังกินชีวิตทางจีบาหุรังวาสเกจุวายังอารนังมณีตังนั้นอตมาจิตถาคตนาชัมบิบริรัตนังมณีตังดินาสเจนะสุปฏิโหตุยังวิรคังมัตตมณีตังยะทัสกยะกุลณีสมาหิโตนะธรรมนะสมาธิจินจีธรรมบิธรรมรัตนังมณีตังดินาสเจนะสุปฏิโหตุยังโหตเสโตปริวานะยิสุจิงมาธิมานันตรีกัญญมาหุสมาธินาเตนะสัมโมโนวิชติอิดัมพิจามรัตนังมณีตังดินาสเจนะสุปฏิโหตุเอบุคราสัสตังวัสตาจตาเรตานิยุปานิหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกายตินสุทินานิมหาปรานิธรรมิสังเกตตังมิตังเตนะสุเจนะสุปฏิโหตุเอสุปจุสัมมาสัสเรนันิกามิโนโคธัมมัสสะนามิเตปฏิปตามิตังวิเชนะธรรมทานิปติงอุสมานาธรรมิสังเกตตังมิตังเอเดนะสัจเจนะสุปฏิโหตุหินังบุรนังนวังนาทิสัมภวังราชจิตยาจกิเกภวสุมิติกินภิชาบุริหิจันทานิพิติจิรายะทยัมมัทิโปดับพิสังเกตตังปฏิตังเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุบริบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตถวิจิตังสยโยยะจยังตุราปชาทันตสะโพสสะนิจังสัญญาจาริโนเนปเทวนังคณพนมาโรสาภามุนาจิตังอภสิตังยุราระรูปัสสะชันตุโนบทที่14บทสวดเกสปุตตสูตรอาสิตามิทังเตนะภะคะวะตาชนะตาปัสสตาอรหัตสัมมาสัมพุทเทนะเอทะโตหิมาอนุสเวนะมาปะระมาปะรายมาอิติกิรายมาปฏิกัสสัมปทานินามาตากะเหตุมายะคะเหนะมาอาการิปาริวิจิเกนะมาอิตินิชานะขันติยามาปะปะรูปตายมาอมโนขอรุเอราตุมิเหตนะวายนาวะจันยะทายเมธรรมากุศลเมธรรมาสัมปชัยเมธรรมามิจุโกรหิตาเมธรรมาสัมปตาสมาธินาหิตายะทุกขยะสังวตันเทระตุมิเหอาชาเหยะทายะธาตุมเหอสาวะอริยทายเมธรรมากุศลเมธรรมานัมชัยเมธรรมาวิจุปสุทธาอิเมธรรมาสัมปัตตสมาธินาหิตายะสุขยะสังวตันเทธาตุมิเหอุปสัมปชาวิหาอริยธาติบท15บทสวดปณิยสูตรรูปนิยติชีวิปมายุงรูปานิทัสสนาสันติตานาอิตังพยังวรณิเปกมโนปุญญานิกิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิปมายังรูปนิทัสสนาสันติตานาอิตังพยังวรณิเปกมโนโลกามิสังปเทสันติโปเคโยตกายเยนะสังยโมวาจายาอุสติตัสสะสังสัพเพสัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปโกโรติปุญญังธัมมังเวรากติธรรมจริงธรรมสุจินโนทุกขมวหาติเยสานิสังโสธรรมเมสุจินเนทุกขติงขจันติธรรมจาริสัพเพสังขารานิจายะทัพพัญญปัสสติปานิติเตจิทุเพสมโควิสุติยาสัพเพสังขาราทุกขติยะทัพพัญญปัสสติปานิติเตจิทุเพสมโควิสุติยาสัพเพธรรมานาตติยะทัพพัญญปัสสติปานิติเตจิทุเพสมโควิสุติยาบทที่16บทสวดอปานาคชาดกอปานาคธเมเกโทติยังอโหตากิกาเอตาทัญญยเมทาวีดังคันเหยยามันกังอาหุเมสรนังยันติภาภาอานิวนานิสาบรามรูปเจตยานิมนุสาวายตาสิตาเนตังโคสนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคัมมาสัพพทุกขะปะโมจติโยจะบุทันจะธรรมะสังฆะสันนังหะโตจตาริยสัจจานิสมาปัญญาจะปัสสติทุกขังทุสาปามุปาทังทุกขสัจอติกมังอริยัญจะอัฏฐังเขกังทุกขุปัสสมาคามินังเอตังโคสานังเขมังเอตังสารนโมธัมมังเอตังสารมาธัมมาสัพพทุกขะปะโมจติบทที่17บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนาวาคเมยนาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาติตีตามบหินันตาปัญจานาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธะสวิปัสสติสังหิรังสังขุพังตังวิภัทธามานิโพโรหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ขอนแก่นทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นทั้งนั้นให้ปกครองเธอเชบากิจมาตะปังโกชัญญามานังสุเวพึงทำมันเป็นเสร็จในวันนี้ได้ค่ะด้วยจะรู้ความใจในวันพรุ่งนาหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเป็นกับมัจจุราชผู้มีเศษนั้นใหญ่นั้นไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารมาตาปิงโหรตมตังทิตังตังเวปเทกระโตติสันโตจิกเตมุนิติธรรมนิผู้สงบยอมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นได้ว่ามีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแล
บทที่18บทสวดพิณหปัญจเวกคณปทะชาราธรรมามีชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมามีพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมามีมรณะอนัตติตามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเป็นต่างๆว่าจะข้ามพักจากของเราของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสกามิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกุริสามิกัลยาณังบาปะกังวาสัทธายาทาปวิสามิเราจะทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะเป็นทายาทว่าจะต้องได้รับผลของการหนังสือไปเอวังอัมเฮหิพิทังปัจเจเวกพิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทินบทที่19บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัตตาจเนทุกขาปยปัตตาจเนปิยาโสกปัตตาจเนโสกหุสเปปานิเนเวตาปัตตาจามหิสัมมาสัมพุญญสัมมาสัมสัพเพจมานุโมตันตุสัมมาสัมปติสิทธิยาตานังทันโดสัตยสีรังทันโดสัพพทาอนาภิรตาหันตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธบาราวตาปัจเจกนัยจยัมพนังหันนันจะเตเชนะละคัมนาเมสุปโสบทที่20บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปโกเรปติกเรกริงตัมมันธรรมเนนะภวันตุปุจิตาโสติกุโรเตทวิหารมันตุเรทิราจมัจจนะวกาจปิกปสนามิกันนะปฏิปัสสกาหมาจเตสนิขมัจจิสุราสัพพนาภูตสุกิตาภวันตุเตชะพุชเยปิเตอันสัพพวาอังเสยชาตาอัตโภปปะติยานิกันเรนมามรมติจเตสเพวิรุปสาหรวันตุสังยังหตุจิรังสังนโมธรรมราชปุคตระสโกวันตุสมะโกวะหัตตาหิตายะจะอามเฮโรคตุสัทธมสุปิปิธรรมจรินพุทธิสภาปุณยมะธรรมเมอริยปเวทิเตบทที่11บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาบุญญาสุชานิกาทัสสายานัญญานิกตนานิเมเตสัญจภาคิโนหันตุสตานันตาปมานกาเยปิยะปุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาจิโยริธามิจากายติทาวะอันเยมาจุเวริโนหัตตาติทันติโรกัสมิงเตภุมาตติโยนิกะปัญเจกตุโภการาสังสันนันตาภวะภเวยะเยปริธานัมเมนุโมทันตุเตสิยังเยจิมังนาปชานันติเทวาติสังนิเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญในข้าพเจ้าที่ทำในบัดนี้ทางบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำรับผู้ชนใดที่เป็นผู้รับผู้มีคุณมีบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิ3เกิดในกำเนิด4มีขันธ์5ใดขันธ์1ใดขันธ์4เขาได้อยู่ในภูมิน้อยโดยภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมมุติข้าพเจ้าและสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สมมุติข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาทินนาปุญญานังอนุโมตันเฮตุนาสัพพิสัสสะสัทธาหุนตุอเวราสุปชีวิโนเขมะปัทัญจาปโพนตุเรสัสสะสิชตังลุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสมบัติจงเกิดมีแก่ครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้อนุโมทนาและโปรดอวยพรให้แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพลีพินาศ โดยละมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรพระบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่30ทั้งที่ผ่านมาได้ที่จะสร้างในอนาคตขอจงเป็นด้วยอนุภาพแห่งพระปริตรคามงคลและพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ